สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราหอบงานไปเวิร์คเคชั่นกันที่เชอร์ปี้แคมป์แอนด์คาเฟ่ลานกลางเต็นท์เปิดใหม่ทางขึ้นเขาใหญ่นี่เองโดยร้านจะอยู่ด้านหลังร้านไก่ย่างเขาสวนกวางนะทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอดเลยแถมอยู่ใกล้ตลาดนัดเซเว่นเทสโก้เดินออกมาหาของทานง่ายมากสถานที่สะอาดร้านหญ้าสวยๆแต่ถึงจะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนแต่ร้านก็เงียบมากๆเชอร์ปี้แคมป์นี่นะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างจะครบทั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไมโครเวฟการต้มน้ำไดร์เป่าผมและทางร้านก็กำลังจะขอ Wi-Fi ให้อยู่นะสำหรับทุกคนที่กำลังหาที่เรียนออนไลน์หรือทำงานไปพักผ่อนไปแนะนำค่ะ
เค้กหน้าไหมมึงด้วย